วัสดีครับวันนี้ก็จะมารายงานช่วงพายุเข้าภาคอีสานตอนล่างนะพี่น้องหลายจังหวัดนะครับพี่น้องตั้งแต่ออกจากอำเภอโคงมานะครับโคราชเท่านะครับแล้วก็มาเส้นพี่ไม้เนี่ยผมจะไปบุรีรัมย์นะครับไปนางร้องไปหาหลานนะพี่น้องก็เดี๋ยวที่เก็บบรรยากาศณขณะที่ว่าผมเดินทางนะครับว่าสภาพอากาศแล้วก็ฝนฟ้าช่วงพายุเข้ามันเป็นยังไงครับพี่น้องอัปเดตให้เพื่อนนะครับเป็นไรครับหลังจากที่ว่าแรงมาโดนนะครับจนเขาตายแรงเวลาบอกยังไงซะนี่ครับแต่ว่านี่แหละครับตกคักตกเนี่ยครับฝนเบิ้งตกมาประมาณหลายชั่วโมงเติบแล้วครับเท่าโดนี้ก็ยังตกนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางไอพี่ไม้หินดาดนะครับพี่น้องกะห่างหินดาดอยู่ประมาณจากพี่ไม้มาหินดาดประมาณ23กิโลนะครับกำลังก่อสร้างถนนหนทางนะครับเพราะว่าตะกอนมันเป็นถนนทางแคบนะพี่น้องข้าเจ้าก็เลยเนี่ยครับขยายเส้นทางให้เป็น4 เลนนะครับก็ดีครับการเดินทางจะได้สะดวกสบายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นข้าเจ้าสูบน้ำออกจากถนนเลยแหละเพราะมันก็อยู่ในขณะที่ว่าก่อสร้างนะครับฝนก็ได้ตกลงมาอย่างบ่เซานะครับตอนนี้ก็ที่รายงานว่าฝนฟ้าฮอดใสนะพี่น้องอันนี้ฮอดถึงป้ายห้วยแถลงนะครับห้วยแถลงก็ตรงไปนะพี่น้องมันจะเป็นวงเวียนข้างหน้านะพี่น้องฝนก็ตกตัวทุกๆอำเภอทุกๆจังหวัดเลยนะครับแถวภาคอีสานเฮานะครับว่าวันตะติบ่ได้กินเขาพี่น้องผมว่าได้กินแท้แน่นอนนะครับขันตกในสภาพแบบนี้นะครับตกตลอดทางที่ผมเดินทางมาเลยนะครับเดี๋ยวติดรายงานสภาพอากาศไปแต่ละพื้นที่นะครับว่ามันตกหอดใสมองใดแน่นะครับนี่ครับถึงโรงเรียนชุมชนบ้านทับสวายนะครับตรงเข้าไปนั่นน่ะจะเป็นห้วยแถลงนะครับพี่น้องครับผมปฏินี่ครับวงเวียนไปคุณนะครับไปขามทางรถไฟนะครับข้างหน้าผมจิตวิทยาที่ทัดคุณละขามทางรถไฟแล้วก็ไปนางร้องนะครับปฏิพานหลายๆอำเภอนะครับฝนก็ยังตกอยู่คือเก่าครับตกเขากำลังตายแรงกับพอดีเลยครับผมว่าพวกนี้ฟื้นคืนอยู่มั้งครับสำหรับเกษตรกรเฮากับพึ่งฝนฟ้าเนี่ยนะครับนอกเมืองไทยมันกับบ่มีกรมชลประทานถึงทั่วถึงกันนะครับบางหม่องก็ถึงนะครับที่ผมเดินทางไปหลายๆหม่องกับบางหม่องก็มีคลองนะครับพวกเป็นแม่น้ำมูลแม่น้ำชี้นะครับกะแถวนั้นเขาก็มีน้ำสูบใส่เขาก็งามแล้วนะครับเขาก็เริ่มเขียวแล้วครับถอกหมดละบ่ง่ายตั้งท้องครับแต่ว่าทางใดที่ว่าน้ำแม่น้ำบ่มีคลองเข้ามามันก็แห้งแล้งครับตายแหล่บ่ตายแหล่ครับแต่ว่ากะคือว่าฝนมาบางหม่องก็ติดทันเวลาพอดีนะครับจังผมเดินทางมาสินะครับก็พอดีนะครับผมว่านะเท่าที่สังเกตผมว่ามันพอดีแท้แน่นอนนะครับที่ได้เกี่ยวนะครับพี่น้องบ่ว่าแต่ข้าวแต่น้ำนะครับอ้อยเลี้ยงจากเลี้ยงกับสีเขียวแล้วครับผมว่าทั้งอ้อยนะครับทั้งมันนะครับมันกับที่โตกินโลครับ แต่ตัวระดับนี้นะครับนี่ครับกำลังสีขามทางรถไฟนะครับพี่น้องรถไฟกำลังมาพอดีนะครับนี่มันกำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมนี่นะครับก่อสร้างหลายครับพี่น้องช่วงนี้ออกจากนี้ก็สิไปไซนอไปอำเภออย่างก็คือพี่น้องอำเภอลำไปมาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้วยแถลงบ่ครับนี่อยู่นี่ครับทั้งสายมือผมเนี่ยครับเขาไปประมาณโลนึงครับจะเป็นห้วยแถลงนะพี่น้องฝนก็ฝนตกทั่วภาคอีสานเลยแหละผมว่านะครับที่รายงานการเดินทางแล้วก็รายงานสภาพอากาศพี่น้องเบิ้งนะครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรทุกหม่องทุกบอลนะครับผู้ที่ติดตามนะครับว่าอยู่ใส่เนี่ยนะครับจะได้อุ่นใจเลยครับว่าฝนตกถึงทุกหม่องนะครับเนาะผู้ที่ไปเห็นงานอยู่ต่างประเทศนะครับจะได้กระหาอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์แถวไก่เคียนนะครับผมจะได้อุ่นใจนะครับได้เกี่ยวเขาแท้ครับผมไปครับเดี๋ยวผมพาเบิกบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องทางไก่ที่เขาล้ำไปมาดนี่ครับเขาเพิ่นก็เริ่มน้ำเลยพี่น้องเพิ่นน้ำขังทางนะครับพอดีฝนตกมันใส่แห่งคักนะครับอันนี้ก็ออกจากห้วยแถลงก็จะไปล้ำไปมาดนะพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนผ่านล้ำไปมาดพี่น้องเบิ้งนะครับ
ฝนก็ถือว่าตกเรื่อยๆครับแต่ว่ากับแห้งเป็นช่วงนะครับแต่ว่ากับพอขับรถได้สะดวกขึ้นนะครับแต่ว่ากับตกตลอดสายนะครับสำหรับพายุเข่านะครับเพราะว่าพายุเข่า2 มื้อแล้วครับพี่น้องแต่ว่าผมว่าเข่า2 มื้อนี้ก็เลี้ยแหล่แล้วครับผมว่าได้เกี่ยวแล้วเขาเพราะว่ามันตกตลอดที่ดีนะครับตกเบิดมื้อนี่ครับโอ้ผมว่าคักนะครับครับผู้ใดอยู่แถวห้วยแถลงล้ำไปมาดขอเสียงนะครับด้วยคอมเมนต์เข้ามานะครับนี่ครับล้ำไปมาดอีก14 โลนะครับแล้วก็ไปฮอด4 แยกล้ำไปมาดบ่ครับไปบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ก็ประมาณ30 โลบ่ครับจากล้ำไปมาดไปครับผู้ใดอยู่เขตนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมรายงานในเบอร์นะครับเพราะว่าฝนตกทั่วถึงนะครับไม่ต้องห่วงนะครับได้เกี่ยวแทนแน่นอนครับเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นเขตชุมชนนะพี่น้องเกษตรกรเขาก็โอ้บ่ว่าแต่เห็ดเขาเห็ดหยังแหละครับดีใจแท้แน่นอนครับครับสำหรับผู้ใดมักเกษตรนะครับเขามากดติดตามได้ครับผมสำหรับช่องลูกขอนยังบรรณานะครับก็พยายามเก็บบรรยากาศหลายๆอย่างหลายๆเรื่องหลายๆเล้านะครับเพื่อนต้องเขาเบิ้งนะครับผู้ที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองหรือว่าผู้อยู่เหตุงานอยู่ในเมืองหลวงเฮาที่ครับจะได้หายความคิดถึงบ้านนะครับพี่น้องนะครับอีสานบ้านเฮาครับความชุ่มฉ่ำกับม้าหอดแล้วนะครับเพราะว่าพายุเข่านะครับตกขึ้นหนึ่งกับอีกมือหนึ่งแทนแน่นอนแล้วกับมือแรงอีกนะครับผมว่านะครับเราจะไปเก็บบรรยากาศตอนคุณเหรอครับไปเลาะล้ำไปมาดคนไทยพี่น้องเบื้องอีกนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะไปฮอด3 แยกยังบ่ครับพี่น้องแต่ว่าทางเลี้ยวซ้ายเขาก็จะไปล้ำไปมาดนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปน้องหงส์นะพี่น้องนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปบุรีรัมย์นะพี่น้องมองนี้มันจะเป็นมองป่าไม้นะครับเขาเกิดนี่ยังดอกที่ตะป่าไม้ครับอยู่นี่ไปลำปลายมาด7 โลนะครับบุรีรัมย์30 กว่าโลนะครับฝนก็ยังตกดูตลอดอยู่นะครับทางก็จะเป็นป่าไม้นะครับถ้าเขาเกิดป่ายังไม่รู้ฝนตกแห้งอยู่นะครับอันนี้ก็อยู่นี่ครับเป็นมหาเทคนิคบุรีรัมย์นะครับอยู่ที่นี่ครับขวามือผมอยู่เป็นเทคนิคบุรีรัมย์นะครับนี่ครับฮอดนี่แล้วครับล้ำไปมาด7 โลนะพี่น้องครับอันนี้จะเป็นสะพานข้ามล้ำมาดนะพี่น้องนะครับข้างวัดนั่นก็จะไปสวนแตงมูผมนะครับข้างอันนี้ข้ามไปล้ำมาดนะพี่น้องที่ว่าหลายๆคนอยากเบิ้งสวนแตงนะครับเขาไปได้นะครับนี่อยู่ขวามือเนี่ยครับมันจะมีทางแยกเข้าไปอยู่นะครับนั่นแหละไปซื้อนี่แหละครับนี่คือล้ำมาดนะครับข้ามล้ำมาดไปแล้วครับข้างหน้าก็จะเขาล้ำไปมาดนะครับบ่ไกลครับอีกจักน้อยก็ฮอดล้ำไปมาดครับผู้ใดอยู่ล้ำไปมาดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคิดว่าได้กินแท้ครับเขาอันที่โต๊ะระดับนี่ตกทั่วถึงกันครับออกไปนางรองเขาก็สิเลี้ยวนี่แหละครับเลี้ยวขวาไปนะครับอันนั้นที่เขาไปรับไปมาดมั้งครับตัวเมืองลงไปนะครับออกนี่ครับฮอดแล้วนะครับนี่ครับลำปลายมาดซิตี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่คือเก่าอยู่ครับ ออกจากตัวลำปลายมาดไปบุรีรัมย์ก็น่าจะอยู่ประมาณ30 โลนะครับผมว่านะมาฮอดข้างหน้าก็จะเป็นไฟสีแยกบ่ครับที่จำบ่ผิดนะครับมาบุรีรัมย์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวหลายครับพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะพี่น้องก็มีหลายอย่างนะครับปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยโอ้หลายอย่างครับนี่ครับนางรองก็อยู่ที่เลี้ยวขวานะครับนางรองรับไปมาดเลี้ยวซ้ายตรงไปบุรีรัมย์นะครับเคยมาเลยครับบุรีรัมย์ก็นี่นะครับเคยมารอบหนึ่งครับเขาไปตัวเมืองบุรีรัมย์นะพี่น้องนี่เขาก็จะไปนางรองนะครับนี่ก็จะเป็นสี่แยกล้ำไปมาดนะครับนี่ครับตรงไปกับเขาบุรีรัมย์ครับประมาณ30 โลครับเลี้ยวซ้ายกับสิเขาล้ำไปมาดเลี้ยวขวากับสิไปนางรองนะพี่น้องนี่ครับฝน
นก็ยังคงตกอยู่คือเก่านะครับบรรยากาศดีครับเป็นตะนอนเว้นดีครับนอนอยู่หน้าผมนะครับพี่น้องฟังเสียงสังกะสีตกใส่ฟังเสียงฝนตกใส่สังกะสีนี่ผมว่านี่บัดเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดตเส้นทางไปนางร้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าฝนเขาที่เพียงใดเขาน้ำตามปลาเขาที่เพียงใดครับพี่น้องไปกันครับที่นี่ตอนนี้เขากะเรียนถนนเส้นทางไปมาดช่ำนี้นะพี่น้องตอนนี้เขากะกำลังถึงช่ำนี้แล้วพี่น้องสภาพอากาศทางช่ำนี้กะตกคือกันนะครับพี่น้องเขาน้ำตามปลากะสีสูสีกันนะเดี๋ยวคุณพาเบิ่งนะครับพี่น้องระหว่างทางนะพี่น้องระหว่างเดินทางไปนางร้องนะครับพี่น้องนี่ก็คือช่ำนี้นะครับนี่ถึงช่ำนี้ก็เป็นอำเภอบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแต่ผู้ใดอยู่ช่ำนี้ก็ซอยคำเม่นเข้ามาเลยครับพี่น้องครับด้านขวามือผมก็จะเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนช่ำนี้แล้วก็จะเป็นสพช่ำนี้นะครับข้างหน้าครับโรงพยาบาลโรงเรียนสพนะครับช่ำนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดครับโอ้ตกทั่วภาคอีสานนี่ดีพี่น้องฝนนี่ตกแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องช่ำนี้กับบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่านางร้องผมว่าใหญ่แท้ครับอำเภอนางร้องนี่ครับออกจากช่ำนี้ไปกะสิบ่10-20 โลบ่พี่น้องไปฮอดนางร้องนะครับอันนี้ก็กำลังสิออกจากนางร้องนะครับออกจากช่ำนี้นะครับไปนางร้องนะพี่น้องครับยังเป็นถนน2 เลนอยู่นะครับการจราจรก็ที่อันตรายในจักหน่อยนะครับถนนเส้นนี้เพราะว่าผมก็มาดูนะครับก็กับทางแคบไปหน่อยหนึ่งอยู่นะครับถนนเส้นนี้อันตรายเนี่ยอยู่นะครับแต่ว่ารถกับบ่หลายปานใดนะครับตกทั่วฟ้าเลยครับฝนนี่ถือใจเขาใจน้ำนะพี่น้องสำหรับเกษตรกรหลังจากที่ว่าแรงคักกิลีพี่น้องปีนี้ผมว่าแรงคักแรงก็ทุกปีนะครับปีที่แล้วว่าแรงปีนี้แรงก็ปีที่แล้วนะครับแต่ว่านี่ครับตกพายุเข้ามานี่ตกทีเดียวนี่ได้น้ำทั่วถึงแต่ว่าบางหม่องมันอาจสิทันมันบ่พี่น้องแต่ว่าบางหม่องมันก็เข้าได้ตายแรงไปแล้วนะครับมันอาจสิบ่ทันแต่ว่าผมก็บ่มีประสบการณ์นะว่ามันสิงอกขึ้นมาใหม่บ่คือจังไดนะครับที่ว่ามันเหี่ยวมันหยังไปแล้วนะครับมันเหลืองแล้วนะครับนี่ครับเป็นเขานะครับออกจากถนนช่ำนี้นางร้องนะครับนี่แล้วนี่เพิ่นก็เฮ็ดเกษตรหลายนะครับที่เท่าที่ผมขี่รถมาแล้วก็สังเกตเบิ่งนะครับส่วนเกษตรหลายคือกันนะครับเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรนางร้องแห่งแต่หลายครับพี่น้องนางร้องเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานหลายครับแต่ว่าผมมีโอกาสได้ไปทายไปหยังเฮ็ดไปเอาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับสวนต่างๆนะครับให้พี่น้องได้เกิดได้ความรู้ไปนํนะครับเพราะว่าเขาก็ไปมาแล้วก็ได้กลับคราวเดียวนะครับมันก็บ่ได้ไปเบิ่งสวนนั่นสวนนี้นะครับผมว่าเขาทางนี้ก็สิสูสีกันครับแถวบ้านผมนะครับพี่น้องก้อนก็แรงทั่วถึงกันนะครับปีนี้แล้วก็มาซาพร้อมนะครับมาอีกเทียเขาตายเพิ่นแล้วอันนี้ครับที่เขาเขตอำเภอนางรองนะครับไปอีกบ่โดนครับฮอดนางรองครับนี่เขาเพิ่นนะครับเขาก็มองน้ำมองบ่อก็มองขี้ไล่มองนั่นแหละครับเพราะว่ามันก็แรงนะครับนี่ครับเป็นเขาก็ดีแหละครับฝนมาก็สิตกให้อยู่ติแต่ว่าทางนี้คือน้ำบ่ท่วมพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับนี่ไหมข้างๆนี่แต่ว่าทางผมมานี่น้ำท่วมทุกไร่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้แสดงว่าฝนอาจสิบ่ถึงพุ่นบ่ครับพี่น้องเฮ้ยจังได๋หรือว่าเป็นทีโน้นครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้านางร้องกันต่อนะพี่น้องไปกันเฮาบัดนี้ตอนนี้ครับกำลังสิถึงนางร้องนะพี่น้องประมาณ3 โลกว่านะครับอันนี้ก็เป็นน้องที่ว่าเขาเจ้าขุดหลอกไม้นะครับน้องใหญ่เลยนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับน้ำก็บ่ทันได้มีหลายพี่น้องเพราะว่าแรงนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับคือสิลงทุนหลายเติบนะครับงบประมาณเบิ่งน้องใหญ่ครับใหญ่แน่นะครับ
หนองยังมุกพี่น้องผู้ใดอยู่นางร้องก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่ามันเป็นหนองเนี่ยป้ายอยู่ทางไหนพวกนี้นี่ครับเอฟซีอยู่ทางนางร้องกันอยู่แถวๆนี้ครับคอมเมนต์นะครับเด้อนี่ครับผมก็ใกล้ที่เขานางร้องแล้วนะครับเป็นการเก็บภาพบรรยากาศระหว่างที่เดินทางมานางร้องนะครับรายงานสภาพอากาศในขณะที่ว่าพายุเข้าภาคอีสานตอนล่างนะครับก็อาทิตย์ถึง2 มือหรือ3 มือกับบรรลุนะครับพายุรอบนี้นะครับก็ภาคอีสานตอนล่างครับเต็มอิ่มกับน้ำแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับผู้ใดเขางามแล้วก็ติดทบครับแต่ว่าผู้ใดเขาที่ว่าตายแล้วผมก็ติดคิดว่าก็ตีคืนอยู่ตีครับผมว่าแต่ว่ามาหอดนางร้องนะครับฝนกับสีบ่ซ้ำแถวอำเภอผมเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าน้ำมันบ่ได้หุ่งปันใดนะพี่น้องน้ำบ่ได้ท่วมเขาคือยังอยู่ที่ว่าเฮามาเริ่มต้นมาแต่ที่แรกนะครับเพราะนั้นน้ำท่วมเบิดนะครับแต่ว่ามาหอดนี่น้ำบ่ค่อยท่วมนะครับน้ำบ่ได้เต็มให้นะลุงให้นะแสดงว่ามันสากกว่าทางนั้นนะครับฝนปริมาณน้ำฝนอาจสิบ่ปันทางพุ่นนะครับเพราะว่าผมสังเกตเบื้องแล้วน้ำบ่ถ่วมให้น้านะครับแต่ว่ากระตกอยู่นะครับเพราะดินซุ่มนะครับเพราะเขางามขึ้นได้คือกันเลยครับพี่น้องครับข้างหน้าก็จะเป็นนางร้องนะครับเก็บบรรยากาศรายงานสภาพอากาศในขณะพายุเข้านะพี่น้องให้เอฟซีหรือว่าพี่น้องหลายๆคนที่ว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับเด็กเบิ้งบรรยากาศบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะนะครับว่าฝนตกหอดบ่หอดใสจริงๆนะครับตกโซฟาบ่ครับแต่ว่ามันกับบ่ได้ตกทัวกันเบิดได้ครับพี่น้องมันก็ตกเป็นแล้วแต่พายุมันที่เขาฟังใดน้องพี่น้องแต่ว่าอีสานล่างผมว่าโดนเต็มแน่นอนนะครับได้ฝนปริมาณหลายแน่นอนครับผู้ใดมีอ่างเก็บน้ำนะครับให้เก็บน้ำไว้หลายๆเลยครับผมก็เก็บไว้เอาน้ำเขาไว้สระหลายเตือนผมก็ว่ากะแต่ว่าก็บ่ให้เก็บให้มันเต็มนะครับเพราะว่ากะผมยานมันไม่อีกนะครับผมก็ยานมันล้นสระมาครับสระเขาอาจสิขาดก็ได้นะครับผมก็เก็บไว้พอประมาณนะครับเพื่อที่ได้เอาไปสูบใส่เข่าแล้วก็เพราะได้เลี้ยงปลาน้ำนะครับโซลาเซลล์กะเขามีโซลาเซลล์แล้วก็อุ่นใจขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้สูบใส่น้ำใส่เข่าน้ำนะครับบวกกับน้ำฝนเข้าไปน้ำนะครับกะพอดีนะครับถ้ามันแรงสมมติว่าข้างหน้ามันแรงผมก็จะสูบน้ำในสระนะครับไปใส่แล้วก็สูบโซลาเซลล์ก็คือคูณ2ไปเลยนะครับผมก็เก็บน้ำไว้หลายเติบอยู่นะครับเต็มทุกคลองทุกสระเลยครับผมเก็บไว้แต่ว่าก็บ่ให้เต็มจนเกียบล้นนะครับก็เต็มพอประมาณก็เพื่อว่าฝนมันมาอีกรอบนะพี่น้องมันก็สิบ่ได้ขาดหรือว่าบ่ได้ชำรุดของเฮานะพี่น้องครับตอนนี้ก็กำลังสิเข้านางร้องนะพี่น้องเนาะครับจะไปเก็บเบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองนางร้องให้พี่น้องเบิ่งจักนิดน้อยๆนะพี่น้องนะครับเนาะครับพี่น้องก็ฮอดตัวเมืองนางร้องนะพี่น้องครับนี่ครับก็เป็นเมืองใหญ่นะครับนางร้องนี่ใหญ่ๆนะครับผมมาหลายรอบแล้วใหญ่อีหลีก็สิมาหับหลานนะครับเนาะพอดีหลานก็สอบได้นะครับสอบไฟฟ้าครับไปได้อยู่อำเภอโค้งเฮานี่แหละครับก็เฮ็ดงานเนี่ยครับประมาณวันที่3ที่ฮอดนี่นะครับมาหับหลานนะครับเฮ็ดงานอยู่นางร้องมือนี่แหละครับแล้วก็สิย้ายไปอยู่อำเภอโค้งนะครับอยู่อำเภอแล้วก็บ่ได้เซาแล้วพี่น้องมาที่นี่บ้านครับร้านผมก็อยู่นี่ครับอยู่ไฟฟ้านะครับซอยไหนเนาะบัดที่นี่เนาะน่าที่ซอยนี่มั้งครับนี่ครับอันนี้ที่ไปผ่านไฟฟ้านางร้องเนี่ยครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะพี่น้องก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับสำหรับช่องลูกคนนี้ครับบรรณานะครับรายงานสภาพอากาศครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนี้กันนะผมสวัสดีครับ